นี่คือโครงหลังคากว้าง 25 เมตรแบบไม่มีเสากลาง มาดูว่าเรามีเทคนิคในการผลิตจากโรงงานและมาติดตั้งอย่างไรไม่ให้มันพังไม่ให้มันถล่มรับประกันโครงสร้าง 10 ปียาวๆกันไปเลยสวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับแฮปปี้มีบ้านนะวันนี้ผมพาเพื่อนมาดูวิธีการติดตั้งโครงหลังคาหน้ากว้าง 25 เมตรไม่มีเสากลางกันนะครับว่าเรามีเทคนิคในการขนมาอย่างไรทำอย่างไรนะครับถึงทำให้สามารถติดตั้งอาคารโครงสร้างเนี้ย25 เมตรไม่มีเสากลางได้รับประกันโครงสร้าง 10 ปีนะครับใครสนใจสร้างโกดังโรงงานกับผมนะโทรมาได้ครับหรือที่บ้าน0817052132หรือทำที่แหละตามใต้ลิงก์นี้นะครับผมบายครับไปรับชมงานนี่คือโครงสร้างตัวจั่วหลังคานะครับซึ่งหน้ากว้าง 25 เมตรเราแบ่งออกมาเป็น 2 ท่อนนะท่อนละอยู่ที่ประมาณ 12.5 เมตรมีกระบวนการออกแบบนะครับกระบวนการผลิตกระบวนการเชื่อมทำสีมาจากโรงงานผลิตที่ทุ่งครุของเรานะครับตรงกลางเนี่ยเราใช้ระบบโบนซิสเต็มใช้เพลทมาประกบเราใช้โบนล็อกเข้าด้วยกันนะครับนี่เลยนะโบนใช้ทั้งหมด8 ตัวต่อ1จุดนะครับดังนั้นโครงชุด1ชุดเนี่ยก็จะใช้ทั้งหมด16ตัวนะตรงเนี้ยเพื่อนๆมั่นใจได้ว่าทุกอย่างออกแบบโดยวิศวกรและทำตามมาตรฐานวิศวกรรมตรงจุดไหนที่ต้องเชื่อมเนี่ยเราเชื่อมมาจากโรงงานทั้งหมดนะครับโครงสร้างจั่วชุดนี้นะครับเมนหลักใช้เป็นเหล็กกล่อง2 คูณ 4 นิ้วประกบกันนะครับแล้วก็มีโครงซอยความสูงของโครงทัดด้านริมเนี่ยจะอยู่ที่ 1.2 เมตรช่วงปลายของโครงทัดเราเชื่อมเพลทออกแบบเพลทมาเจาะรูมาพร้อมแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวเตรียมเอาเข้าไปประกบเข้ากับเสาแล้วก็จะล็อกด้วยโบนเช่นกันไปดูกันเลยนะไปดูพร้อมๆกันผมอยากให้เห็นว่าเราใช้วิธีการยกอย่างไรนะครับเราใช้เวลาจริงๆโดยประมาณเท่าไหร่แทบไม่ได้เดี๋ยวจะลงคลิปเต็มๆโดยที่ไม่ตัดเลยนะครับตัดให้น้อยที่สุดละกันนะครับก็เมนหลักนะอันดับแรกทุกท่านจะต้องให้วิศวกรเป็นผู้คำนวณว่าอาคารที่กว้าง25 เมตรโครงหลังคาหนักเท่านี้เราต้องใช้เครนในการยกกี่ตันนะครับก็ทำตามข้อกำหนดให้เรียบร้อยทำตามที่เขาออกแบบนะจากนั้นก็ให้เครนนะครับทำการยกโครงที่ประกบคู่กันแล้วนะครับเตรียมที่จะขึ้นประกอบโดยให้คนเนี่ยอยู่ริมซ้ายและริมขวานะเตรียมที่จะดึงแล้วก็เอามาใส่โบนใส่น็อตให้เรียบร้อยไปดูพร้อมๆกันนะครับตรงจุดนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับการก่อสร้างโกดังโรงงานนะครับหรือต้องการปรึกษาว่าอาคารลักษณะนี้กี่บาทนะครับหรือต้องทำอะไรออกแบบไหนติดต่อมาได้ที่ผมนะครับหรือ Happy บ้าน0เป็น17052132ทำมาที่ Line @Happy มีบ้านได้ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปลักษณะนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมให้ทุกท่านได้รับชมกันนะส่วนถ้าท่านใดมีข้อแนะนำติชมอะไรก็ลองทักมาที่ใต้แนะนำมาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเมื่อเราทำการยกโครงมาในจุดที่เราจะประกอบหัวเสาแล้วนะครับก็จะใช้คนเนี่ยนะครับในการประคองแล้วก็ล็อกตัวเพลททั้งตัวของโครงจั่วนะครับกับตัวของรูเสาที่เราเชื่อมเพลทแล้วเราเจาะมาแล้วเนี่ยให้มันตรงกันตรงจุดนี้เนี่ยเราออกแบบรูสล็อตให้มันใหญ่เพื่อให้มันมีค่าเคลียร์แลนซ์ในการใส่ได้ง่ายหน่อยนะครับแต่ว่าก็จะไม่ใหญ่เกินไปนะครับก็ออกแบบให้มันพอดีนะครับเนี่ยก็จะเห็นว่าจะใช้คนเนี่ยนะครับในการประคองแล้วก็ล็อกเข้าไปตรงจุดนี้เนี่ยกระบวนการเชื่อมจากโรงงานเนี่ยจะค่อนข้างแม่นยำมากนะเพราะว่าเราทำการประกอบจริงจากโรงงานมาแล้วนะครับแล้วก็วัดระยะมาแล้วว่าหลังจากที่ประกบล็อกน็อตแล้วเนี่ยระยะระหว่างตัวเพลทซ้ายถึงเพลทขวาของจั่วเนี่ยจะอยู่ที่ตรงกับค่าที่เราออกแบบของเสาเอาไว้ดังนั้นโอกาสผิดพลาดเนี่ยจะน้อยมากๆก็ทำการใส่ตัว
น็อตนะครับตัวแหวนแล้วก็ขันให้เรียบร้อยจำนวนใส่ให้ครบถ้วนตามแบบที่ออกเอาไว้นะครับแล้วก็ทำการยิงด้วยตัวประแจนะครับประแจไฟฟ้าประแจตัวทอร์กก็แล้วแต่นะครับที่เราจะออกแบบมาก็ทำตามนั้นได้เลยนะครับตรงจุดนี้ทุกท่านอาจจะเห็นว่ามันง่ายนะครับมันไม่ยุ่งยากอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยกว่าที่เราจะทำได้รวดเร็วคล่องแคล่วแบบนี้นะเราผ่านปัญหามาเยอะเราเจอหลายๆอย่างมามากมายนะครับเราพัฒนามาหมดแล้วจนกระทั่งมันแทบจะสมบูรณ์แบบทีมติดตั้งก็เหมือนกันนะครับทีมติดตั้งเราเนี่ยผ่านการประกอบมานับร้อยหลังดังนั้นเราจะรู้กันทั้งหมดเลยว่า1 2 3 4 5เราต้องทำอะไรก่อนทำอะไรหลังเพื่อให้ได้งานที่ไวที่สุดนะครับแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ตรงตามมาตรฐานวิศวกรรมประหยัดเคนที่สุดด้วยแต่ถ้าทุกท่านยังไม่เคยทำผมรับประกันเลยว่ามันไม่ง่ายเหมือนที่ดูในคลิปแน่นอนนะครับดังนั้นใครสนใจให้ผมสร้างก็ทักมาได้เลยนะครับผมแต่ถ้าผู้รับเหมาท่านใดเคยทำแล้วสนใจซื้อวัสดุก็สามารถซื้อได้เลยนะครับเมื่อเราประกอบโครงจั่วนะครับหรือโครงทัดเนี่ยเข้ากับเสาเรียบร้อยแล้วก็จะใช้ตัวแปรครับในการประคองไม่ให้มันโยกซ้ายโยกขวานะก็จะทำการยิงแปรหลังคาสัก1เส้นก่อนนะครับหรือถ้าบางหลังเราจะเห็นเป็นการติดตั้งโครงทัดเลยก็อันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่หลังแล้วแต่ความเหมาะสมของหน้างานนะครับซึ่งตรงเนี้ยวัตถุประสงค์มันคือเพื่อประคองไม่ให้โครงทัดมันแกว่งเยอะเท่านั้นเองในตอนที่เราจะติดโครงซอยหลังจากนั้นเราก็ทำซ้ำๆแบบเดิมๆนะครับก็โดยการประกอบโครงทัดเข้าไปลักษณะเดิมเลยนะครับเพื่อให้มันครบถ้วนกระบวนการของการประกอบโครงทัดทุกจุดนะครับซึ่งตรงจุดนี้ถ้าท่านใดมีไอเดียมีข้อแนะนำที่จะทำให้งานรวดเร็วแข็งแรงตามมาตรฐานวิศวกรรมเนี่ยลองทักมาได้เลยนะครับที่ผมกำลังถ่ายทำให้ทุกท่านดูเนี่ยก็คือเป็นวิธีการผูกเชือกนะครับของเครนเข้ากับตัวโครงจั่วนะเราก็จะมัดกันลักษณะนี้นะครับก็เป็นเทคนิคทั่วไปนะครับผมแต่ถ้าท่านใดมีแนวทางอื่นก็ลองแชร์มาได้นะครับหลังจากนั้นก็ทำการยกไปเช่นเดิมนะครับยกไปแล้วก็ขึ้นประกอบให้เรียบร้อยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็จะค่อนข้างลุ้นกันมากเลยนะครับว่าจั่วแต่ละชุดทัดแต่ละชุดเนี่ยมันจะสามารถประกบเข้ากับตัวเสาได้ตรงตามที่เราออกแบบไว้หรือเปล่านะครับแต่หลังจากที่เราพัฒนากระบวนการผลิตจากที่โรงงานมาแล้วถ้ามันได้1ชุดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือทุกชุดเนี่ยจะได้ตรงตามกันทั้งหมดเลยนะเพราะว่ามันผลิตมาเหมือนกันประกบแล้วก็ได้ระยะเท่าเทียมเท่ากันนะครับวิธีการประกบก็ทำมันเหมือนเดิมนะครับก็คือใช้คนประคองซ้ายประคองขวานะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในรูระหว่างตัวเพลทหัวเสากับเพลทของตัวโครงหลังคาจากนั้นก็ประกอบด้วยโบนด้วยน็อตตามที่เราออกแบบแล้วก็ขันทอร์กให้เรียบร้อยนะครับยิงปืนลมด้วยค่าทอร์กที่กำหนดให้เรียบร้อยเมื่อทำการประกอบโครงจั่วนะครับหรือโครงทัดครบถ้วนทั้งหมดแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการติดตั้งโครงซอยหรือว่าทัดซอยโครงซอยหรือว่าทัดซอยเนี่ยเราก็จะผลิตมาจากโรงงานแล้วนะครับแล้วก็จะเอามาประกอบที่หน้างานนะครับอาจจะเป็นกระบวนการขันน็อตหรือกระบวนการเชื่อมก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละหลังนะครับซึ่งก็จะออกแบบมาจากโรงงานแล้วก็มาปฏิบัติตามที่หน้างานนะครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้โครงสร้างโกดังโรงงานหน้ากว้าง25 เมตรแบบไม่มีเสากลางที่เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างโกดังหลังนี้แล้วนะครับผมพาดูภาพรวมกันเลยนะครับอาคารหลังนี้เป็นอาคารหน้ากว้าง25 เมตรลึกทั้งหมดเนี่ย45 เมตรโครงสร้างเบระหว่างเสานะครับเขาเรียกว่าเบเสานะจะอยู่ที่ช่องละ5 เมตรนะครับเนี่ยที่ทุกท่านเห็นเนี่ยเสาถึงเสาเนี่ยอยู่ที่5 เมตรนะความกว้างรวมเลยเนี่ย25ไม่มีเสากลางใช้งานกันได้แบบสบายๆนะถ้าทุกท่านต้องการสร้างโกดังโรงงานลักษณะ
นี้นะครับไม่มีเสากลางให้เกะกะให้ไม่สบายใจในการทำงานเนี่ยก็ติดต่อมาได้ผมเลยนะครับหลุยส์แฮปปี้บ้านสูตรเป็น17052132ปัจจุบันเราทำโครงสร้างกว้างลักษณะนี้ได้เยอะที่สุดก็คือ45 เมตรนะครับดังนั้นแหลงระหว่าง20 30 35 เมตรเนี่ยต้องบอกว่าสบายๆมากเลยนะครับออกแบบไม่มีปัญหาอะไรเลยดังนั้นทุกท่านมั่นใจในกระบวนการผลิตและกระบวนการติดตั้งของเราได้นะเรารับประกันโครงสร้าง10 ปีรั่วซึม3 ปีแบบที่ไม่หนีไปไหนจริงๆนี่คือเทคนิคในการติดตั้งโครงหลังคาแบบโครงทัสหน้ากว้าง25 เมตรไม่มีเสากลางนะครับนี่นะเห็นเหมือนง่ายๆนะครับแต่ถ้าไม่ได้มีวิศวกรรมในการคำนวณไม่ได้ผ่านประสบการณ์ทำงานมาเนี่ยรับประกันว่าไม่ง่ายนะให้ผมสร้างดีกว่านะใครสนใจเราสร้างโกดังโรงงานนะครับโทรมาได้หรือพี่บ้าน0 8 1 7 0 5 2 1 3 2ทางที่เป็นแอดทำได้ลิงก์นี้นะครับผมใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดติดตามฝากกดเป็นกำลังใจด้วยนะแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ